สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่17สิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอความเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันกับรวมสาระชาแนลนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่17สิงหาคมรางวัลเลข3ตัวมันออก091 091เลข2ตัวล่างออก23 23ขอทุกท่านโชคดีนะครับ